โดดโอเค ยัง เดี๋ยวสตรีมดักมูลละ ดีครับดี บวก5คิว6นี่ โดดนานเปล่าถ้าไม่ได้เล่นนานก็จะไอ้นี่นะ มีใครพอรู้ราคาไหม อะไรนะพี่ มี ปิ๊บ ตัวพี่คาดหนึ่งตัว บวก5คิว ผมเล่นพิลอด 10 พิลอด โหลดไม่นาน นั่นเป็นพิษหลอดเหรอ กำลังเข้า ไม่ถึง20แน่นอนอ่ะ ประมาณ นั่นเล่นอะไรเรื่องนี้ 17 พิลอดพี่ โอเคจ้ะ มันเลือกไม่ได้รออะไรเนี่ยมีคนยังไม่ อัน เชื่ เดอร์หลอดเหรอ อันเดอร์หลอดใช่ อ้าว เดี๋ยวพี่จะเล่นแล้วแต่ ถ้างั้นพี่เป็น บุ๊ก ต้อง ไม่เล่น แครี่นะ เอ้ยไม่เล่นไอ้นี่เหรอคอมบินเหรอบุ๊ก มีคนเล่นแฟนทอมยัง เนี่ย ครับ ใครกดยกเลิกอ่ะ งั้นพี่เป็นแฟนทอมเอง Seconds remaining. โอ้ยรำคาญ เพราะว่า ทนาย สุ ไหว ดดีไหม Five seconds. สุด โหลดเสร็จยัง ได้ลองดูได้ User joined your channel. พี่เจนเล่นไหม ก๊อบบินตัวหนึ่งอ่ะอยากได้ก๊อบบินตัวหนึ่งอ่ะโอเค พี่เจนบอกพี่เจน ไม่ได้ยิน พี่ พี่ ว่า นะ ต้นไม้ดีก พี่ ว่า ไม่เล่น อีก พี่ แล้ว ก็ไปแล้ว เขาไม่เล่น 30 seconds to เชิดเหรอ battle. เดี๋ยวนี้ยิงเหรอ เอาหมายเลขไหมครับ เชิด User left your channel. The battle begins. วันเลขอะไรบอลเลขมา 465 เรตี้เจมยัง 465แล้วเลย 855 ไม่มีใครไปทางนู้นเหรอ อะไร 81 พี่อยู่คนเดียวไม่ได้ ฮะ เรื่องอยู่กับคนอื่นอ่ะ 81ครับ พี่แซมเล่นตัวอะไรพี่ แฟนทอม เป็น FFR เนี่ยปะ ใช่ครับใช่ แฟนทอมพี่ต้องคอยอยู่กับเพื่อน พี่แซมออกดูเลือดนะ อืม เลือดเฉียว ดูเลือดใหญ่ว่าดูเลือดเล็ก เลือดหมูพี่เฉียวย้ายห้องย้าย User left your channel. ผมจะได้ด้วย ได้ออร่าด้วย ไปข้างล่างมา พี่ ว่ะ ถึง ข้าง ด่า ล่างก่อน พี่ถึงด่า12แล้ว มา เว้ย User left เก่งด่าอะไร เดี๋ยวผมมานะ User left your channel. พี่ถึงด่า12แล้ว จบแล้วเนี่ย Your top tower is under attack. เอาบอล User was moved out of your channel. User was moved out of your channel. User พร้อม joined พร้อม your มาล่าง channel. เร็ว User left your channel. มาล่าง Your bottom tower is under attack. ถ้าจะกดน้ำต้องเรียกเพื่อนด้วยนะ ต้องกดพร้อมกันนะ Your top tower is under attack. โอ้ยไม่ไหวว่ะ Tower is under attack. ขอกดบอลหน่อยครับ ผมอัพตีคิดตายแล้วมันจะได้เลือด Your bottom ขอ tower. กดบอลบนหน่อยครับ Your top tower has fallen. เน้นตัวใหญ่เน้นตัวใหญ่ Your bottom อยากได้ tower มา is นา under ขอ attack. ได้ไหมพี่แซมไม่ทัน ไปมานี่มากดบอลนี่เร็วมากดบอลเร็ว3-2-1เร็ว3-2-1เอาแปลง อยากกดบอลนี้เดี๋ยว Bottom tower is under attack. เฮ้ย เข้ากลางแล้วเลยเยอะมาก กดบอลกันไหม ต้องกดนะจะจบแล้ว กำชุบบุ๊กเลย ชุบๆได้เวลด้วย ไปออกเรีย โอหมอกโอหมอกอาเคน เบเวอรี่ออสติลปิดดี้ว่ะมันบอกมึงว่ะ ตายเยอะสุด ตายเยอะสุด เฮียโดนด่าเนี่ย เดินไปกับเพื่อนนะให้เจมส์บอก มันต้องกด มันต้องเดฟแล้วกดบอลด้วย เฮ้ยทำไมบอกนี้หายไปวะ มันมีคนกดไปแล้วไง อ้าวเหรอ ปกติมันจะรีไม่ใช่เหรอเวลาจบรอบ บอกกลางไม่รี Your bottom tower is under attack. เ
เดี๋ยวกับก๊อบบินดีกว่า มองฮิวนะพี่โคตรแรงเลยนะอันชิงอะ Your top tower is under attack. ตีตัวใหญ่ตีตัวใหญ่ ป้อมแตกป้อมแตกด้านบนจ้าเน้นแดกเซล ตีตัวใหญ่แล้ว Your top tower is under attack. ไปถอยเข้าบ้านเจอกันตรงกลาง น้ำเจอเป็นแม่ไหน เอ้ยเจ๊ไป Bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen. ตาย กดบอกบน Your bottom ไม่ต้องกดก็ได้ยังไหวอยู่ attack. เอากดเลยซ้ายกดซ้ายทำต้องเร็วมา Your bottom tower has ไปวิ่งไปเอาขวาเร็วแต่อย่าไปยืนโบกคลิปดิถอยดิถ้าจะตายถอยไปกดบอลอ่ะฝืนสู้หรอก ถ้าเล่นจบจะมีป้ายแท็กติดตัวเลยนะตอนช่วยนะดู Your bottom tower is under attack.คลิปเล่นตัวอะไรแล้วก็แค่แช่เย็นแล้วก็หนีแค่นั้นแหละช่วยเพื่อนแช่เย็นหนีพอมาเรียกกดบอกก็ไปกดกับมันแค่นั้นแหละเลย User disconnected from your channel. ฮัทเดี๋ยวนิ่งกลางต้นไม้ ถอนเลยไม่นิ่งไม่นิ่ง ล่างเว้ย Bottom tower is under attack. ตีมดนะช่วยตีมดนะโอ้นั่นแหละ Your bottom tower เรียกว่ามันสตาร์ทได้ทั้งเว้ยปิดหายช่วยด้วยอ่ะมดตีมดให้ is under attack. เอาแล้วกูไปกดบอลเร็วอู้ยโดนงัดไอ้เหี้ยตายชุบหน่อยชุบเลื้อยหน่อยกดมาจิ้มที่ชื่อพี่เร็วมาจิ้มที่ชื่อพี่เร็วจะได้พูดไม่ไว เฮียซูมผิด ไม่มีใครมาจิ้มวะเฮ้ย โดนสตันพี่ ช่วยกันชุบแป๊บเดียวพี่ก็ฟื้นแล้ว Your bottom กลางเข้าแล้วเร็ว ไปกลางก่อนไม่ต้องช่วยชุบไม่ต้องช่วยชุบไปเลยซุดไปเลย under attack. Radiant กลางไปกลาง ๆนี่ครับทุกคนเลย bottom tower is under attack. อะไรวะไม่น่าจะถึงขนาดนี้มั้ง ซื้อแล้ว มาแล้วคัมแบ็กแล้วกูที่มันชุบชีวิตกันได้นะรู้ยัง นั่นซื้อเกิด ว่าไม่ต้องออกไปแล้วว่ะยืนอยู่ในบ้านเนี่ยออกไปยากกว่ายืนในบ้านอีก มัฟฟิ้งใช่ไหมต้องยืนรวมๆกันนะครับ อันติผมจะรวมในบ้านไหมครับหรือตรงไหนดี ก็เดี๋ยวรวมมันสักด้านหนึงก่อนแล้วค่อย
แล้วค่อยว้าวกลับบ้านนี่เดี๋ยวไปเอามาปิ้งไว้ไปเด็ดเป็นหนึ่ง has fallen. บนเซฟบนเสร็จก็จะได้เลี้ยวเข้าบ้านเลยโอ้โหตัดเกือบตายเนี่ย กลางเข้าแล้วนะกลางเข้าแล้ว อ้าวเข้าบ้านเลยเข้าบ้านกลางเลย ผมอยู่บนเนินเนี่ย อุ้ยนัดออกตายนะอุ้ยมาปิ้งเลี้ยวเข้ามาเว้ย มายืนในนิมมันมายืนในนิม นิ้วอ่ะรองเท้าอ่ะบอลเนี่ยนะมาซุดสองคนมาไม่ต้องกดแล้วไม่ต้องกดนะไก่แล้ววะเนี่ยนะ 20 วิมายืนแยกๆให้ผมกดนิม ไก่ มัน เดี๋ยวรัดได้ไหม ไม่ ยืนแยกกันต้องยืนแยกหรือรวมมั้งโอม ยืนแยกๆครับท่าเนี่ยหรือว่าจะรวมก็ได้คือ รวมแล้วก็ต้อนไก่เข้าจ็อกอ่ะ ไม่เพราะว่า ที่ ของ ไก่ เรามันจะแบบออกตรงที่ในทีมยืน ก็อาจจะแบบยืนดักไว้ก็ได้ ผมว่าผม ไม่ รั ได้ ดไก่ ทำไง ได้ พี่ต้องตีมันชนฝาใช่ไหม นี่มาแล้วผมรัดไก่ ไง ได้ ไงตีให้ไก่มันชนฝาไปเอามามันเด้งแล้ว เนี่ยให้มันวิ่งวน ให้มันวิ่ง อะไรให้มัน วิ่งแบบ ให้มันเข้าซอยเล็กๆอีกเหี้ยยิงอย่างยิงหน้ามันไอ้เหี้ยไก่แม่งไม่ชนอะไรเลยวะ หมดเลยนิมมัน เฮ้ย โอ้เฮ้ย หายไปเยอะเลย เฮียจริงๆวันนี้ โอ้ รัดไก่ได้สัตว์เร็วกูรัดไก่ได้ เอาไปดักเอาไว้โหทำเงินได้น้อยว่ะ เฮ้ยวิ่งมาผมรัดไก่ได้วิ่งมาโอ้โหวิ่งกลับไปแล้ว ใจแม่งลุกมาเลยกันตัว ยัง นี้ ไม่เป็นใจเลยโอ้โหกดรัดเดินถอย โอ้ยเหี้ยไก่ไม่ได้เลยว่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยงงว่ะ เมื่อคราวที่แล้วนี่ไก่นี่ไม่ใช่เหรอ มันต้องวิ่งแล้วกดรัดไก่แล้วลุมตีน หายแล้วโอ้อ่อนมากอ่ะ เก็บไปไม่ได้เซ็งไก่เลยไม่ได้เซ็งเป็ดนะเซ็งไก่เนี่ยเป็นตัวอะไรวะเนี่ยกูตีไม่เข้าว่ะ ตัวหลังนะตัวหลังนะ ตีนะตีหัวคือตีตัวพ่อมันพี่ อยากได้ลูกมันได้ตังค์ไง ตีไม่เข้าพี่ต้องตีตัวพอ ตีตัวลูกก็ได้แล้วเดี๋ยวลูกมันตัวเล็กแล้วค่อยตีตัวใหญ่ ตีตัวพอลูกตัวเล็กไปตีตัวเล็ก ก็ลูกมันตัวเล็กก็อ่อนแล้ว อย่าไปตีมันตอนนี้พี่ดิงมัน ทางนู้น Tower is Right. under attack. มีกลางปล่อยป้อมยิงไปยิงป้อมไม่เข้าหรอกเล่นแนวหลังแล้วนะ Tower is under attack. เนี่ยตามทั้งนั้น ไปขวาแล้วดีกว่าพี่ เร็ว ขึ้นบ้านแล้ว Tower is under attack. เทคเอาเทค
ออบเทคจะปี ขึ้นกลาง โอ้ยบอร์ดจะแตกฟรีเนี่ย ชุบปุ๊บ ทำไมกูเดินช้าวะ มันสโลว์เลยเนี่ยมันฆ่าสโลว์ผมว่าหรอกครับพี่ ซูมันเป็นเส้นตรงด้วยดีเลย โดนหมดเหรอโดนหมดคุณเป็นขึ้นตรงเหรอ ใช่ถ้าอยู่ในแนวเส้นตรงอะโดนเลยแรงด้วย มาแล้ว โอ้ยเธอไปแน่เธอไปแน่พร้อมเว้ยจบเลย3 2 1 โดนแล้ว ตีมันไกลเยอะๆดีเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเก็บตังค์ก่อน พี่ออกอะไรดีวะ ฟูรี่อยู่เลย ฟูลี่ บูลลี่เลยเหรอ ใช่ พอตีหมู่อะดีนะ กูรี่สายฟ้านิยมต้องแบบนั้นอ่ะ ใช่ดูสายตา ของพี่แซมอะคีย์ใหญ่ก็ดีเห็นเขาไอ้ก๊อฟบอกคีย์ใหญ่อ่ะมันบอกเลย พี่ออกกี้ก่อนเว้ยดิสเลเตอร์ก่อน แต่คีย์เด็กแต่คีย์ไปเลยเพราะว่าหลังๆมันเริ่มมอนน้อยมันจะเน้นเจาะจงตัวเดียว ก็กูขี้ไปก่อนละ คีย์ดีกว่า กูซื้อผิดไอ้เหี้ยขายได้เปล่าวะ ไม่เป็นไรใช่ 10 วิขายได้ซื้อผิด10 วิขายได้ ขายไปก่อนเว้ย ตัวผมมันจะลงเทคได้แล้วนะไม่ใช่ก็ได้โอ้โคตรรวยหวังคณิมเล่าเนี่ย พูดทำไมตัวนี้มันตายยากกว่าวะ นี่มันอึดนี่ ไม่เป็นอาจจะตาย มันต้องเข้าไปเล่นบนบ้านวะเนี่ยโอ้กูจะตาย โดนแน็ต เข้าบ้าน กดบ่อบนป้อมนี้ก่อนมีบ่อบนป้อมเนี่ยเอาเหี้ยบ่อหมดเว้ยเข้าบ้านเว้ยเข้าบ้านวาร์ปเร็วนัดไม่มาวาร์ปพาเพื่อนกลับบ้านหัว ไม่หลอดพี่มันมาให้ นี่ลุมแหนกเร็วลุมแหนกก่อนเจ็บเกือบตายสัตว์แหนก Your top tower is under. ข้างโน้น Top tower has fallen. ทิปเกียร์ก่อนแน็ตมันมา แซมเกียร์ไปอุ้ยแซมเกียร์ไปผมช่วยโอ้ย ชุบด้วยชุบด้วย ไปซิ้วก่อนเร็ว ชุบก่อนไป โอ้น้ำหมดไปอันหนึงแล้วนะ ชุบสไนด์หน่อย ในตายเหรอเหี้ยแม่งไม่ได้แล้วว่ะต้องกัดฟันเด็บก่อนแล้วว่ะซื้อเกิดอะไรได้เปล่าเฮ้ยลุมแหนกโอ้ยแหนกเล่มโคตรตัดเลยแหนกทุกลุมแหนกตัวบนด้วยลุมแหนกตัวบนลุมแหนกตัวบน พี่แซมให้พี่นัทแทง ไม่ไหวจ้า โอ้ยไม่ไหว ยังไม่เข้าค่าไหน ไหนแหนกอยู่ไหน ถ้าแน็กก่อนเดี๋ยวแน็กมันมีลูก โอ้ยฆ่าแล้วแดกมาเยอะไปบ่อซ้ายเร็วทุกคนบ่อซ้ายตรงที่บ่อซ้ายเร็ว แน็กก่อนแน็กตรงนี้ก่อน ตรงบ่อซ้าย3 2 1บ่อซ้ายตีแม่งตัด เลือดไหลเป็นน้ำเลยนะ เอาแหนกเอาแหนกตัวซ้ายตัวเร็วเออ เนี่ยตัวแน็กไปไหนเนี่ย โอ้โหตาย กลางตาย เกิดเว้ย เกิดไม่ได้แล้ว โอ้โห โอ้โหตัวที่ไม่แพ้เว็บ แห้ง นี้ เราก็สู้ไม่ไหวแล้ววะเนี่ย โอ้วางมันตีเว็บนี้มันง่ายได้ทั้งนั้น ไม่ได้เรื่องเลย มันไม่มีพิษหรอกในเชียร์ยาก เป็นตัวที่ถนัดดีกว่ามั้งได้รางวัลเปล่าวะเนี่ยแม่งตายกระดาษ7เอง ได้ว่ะเปิดรางวัลได้ด้วย ได้เว้ย หมุนนะ
พอละได้ก็พอละ เฮ้ยมันต้องสะสมไว้พี่ กูก็เล่นไม่เป็นทรงเลย โล อ่ะ ฮานจงมาโลฮานจงมาเพียงมันเปิดได้ปีกมันเปิดได้ปีก ไปอะไรกันบ้าง เฮ้ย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 เลยไปแค่รูเดียวอ่ะ โอเคว่ะได้เทเชอร์ใหม่ว่ะว่ะเทเชอร์ใหม่ยังพอลุ้นหน่อย ได้แค่รูเดียวเองว่ะ โอ้ได้แอมเบอร์ว่ะไม่เคยเล่นเลยเฮียได้แอมเบอร์ เอ๊ะ ถ้าได้ลิทผีกองกอยจะเท่อยู่ ได้เบลตี้ชุดเฮียรอถามพวกเจมส์ก่อนเพราะว่ามัน10 คนพอดีไงเดี๋ยวมันจะเล่นล็อบบี้ ได้ฉากแบบไหน ได้เนี่ยพูดบอกท้ายเลยถามตรงนี้บอกเรียกเลยบอกท้ายแล้วถามตรงนึงด่าน7ต้องไปตีแหนกนะเว้ยเมื่อกี้ไม่ตายด่าน7ว่ะมันไปเล่นคนละแบบเก่งไม่ตายตั้งแต่หน้าบ้านนี่เปิดตายลูกน้องมันโหดนะเดินลูกไปยิงเลยแหกมาไง User left your channel. ปุ่นยิงแหนกปล่อยเท้าไปเลยนั่นโล เฮ้ยรองเท้าหิวอ่ะเดี๋ยวว่า
อันไหนนี่เหรอดีไว้ชื่ออะไรครับชื่ออะไรแล้วก่อนยิงยกเลยเนี่ยทับก้าเนี่ยโอ้โหนึกว่าหนีออกไปจากนี้รัวหนีไว้ถ้ามันกดบ่อรุ่นบ่อซ้ายเดี๋ยวมันได้แล้วแต่อยู่กับที่ยิงก็เดินยิงก็เดินอะไรไงอย่าโดนเรืออย่าโดนเรือโดนทีเดียวตายตัวใหญ่คนเยอะเลยนะไอ้พวกนั้นมันไปได้ไกลกว่าเราด่านหนึ่งเจอเต่าทำลายล้าง อะไรวะ ปกติเรารัวอย่างนี้นะ เอาไหมมาแก๊งเราพร้อมยัง ถามมันว่าจะเล่นล็อบบี้หรือว่ามันจะเล่นอะไร พร้อมพร้อม เพราะมันมี10 คนพอดีไง อยากเต่าอีกสักรอบไหมวันนี้มันได้คูณ2นะพี่พิเศษ เหรอ ใช่พอยต์คูณ2 มันต้องเล่นดีๆอ่ะ เปิดได้อีก เอา ครั้ มัน ง โห แล้ว ด เนี่ย มากเมื่อกี้ยกดิ้นเลยอ่ะ เมื่อกี้เล่นไปผมเปิดไปหมุนได้รอบนึงแล้วเนี่ย ได้นี่มา Ember User Spirit joined your channel. ถามเจมส์ดีว่าเอาไง เอาไว้ แพ้แล้วเนี่ยดัน8เนี่ย เอ้ย เห็นแล้ว หมือน เรา กัน จะเล่นอีกรอบหนึ่งไหม เจ็ด มาคูณ2หรือว่าจะเล่นล็อบบี้มาคูณ2 เล่นล็อบบี้แม่งก็พอยต์ไม่ได้บัตเตอร์พายไม่ได้อีกแม่ง เล่นเลยผมนอนดีกว่า เฮ้ยนาวะ พรุ่งนี้วันจันทร์แล้วเปิดงานแล้ว User joined your channel. User was moved to เอา your มาเต็มมา channel. มา ได้เปิดของยัง เปิดแล้วได้กาดได้มิลาน่า เอาเหรอพี่ได้เทเชอร์วินเตอร์เนี่ยอันใหม่ เปิดมาได้ Ember Spirit ไว้จะได้แล้ว ผมได้บนตี้กับทอวอลล็อก มาใครจะเล่นบ้างใครจะเล่นดาร์กมูนบ้าง ตีกับอะไร ไม่เล่นดาร์กมูนแล้วที่ อ๋อเอาก็ได้อันใหม่แล้ววะบล็อกตี้สวยว่ะบล็อกตี้สวยพี่ว่าเอาตี้โคตรเท่เลยสีทองนี่เด่น เจมส์จะเล่นอะไรเล่นดาร์กปกติเหรอ ทัสไมโคเล่นอยู่อ่ะ เห็นแล้วไมโครเล่นอยู่ เจมส์เล่นด่านปกติเหรอ ก็เต็มไม่ใช่หรอเดี๋ยวเจมไปเก็บเวลก็ได้ ไม่เต็มจะเล่นอะไรอ่ะดาร์กมูนหรือว่าด่านปกตินะ เล่นปกติไปเลย เดี๋ยวพี่พอแล้วเลยนะคุณ เล่นปกติไปเลยดีกว่า ชวนยังเข้าตีดีจะไปดู มา โกไหมโกเลย ไม่ขาด1เหรอ ใครออกอ่ะ ขาด1ว่ะ ไอ้บุ๊กปัญญาอ่อนไปเล่นดักปัญญาอ่อน เจมส์ลงมา รีบเล่นดิ ดิฟมันทำงานอยู่ ไปเวล ให้ดิฟมาฝึกสอนแล้วให้เจมส์มาเล่นดิฟเข้ามาฝึกสอนดิ
กดแปดธรรมดาเหรอ โอ้ยไม่อยากเล่นเลยอ่ะเล่นได้ไหมฮะ เดี๋ยวให้ดิฟเล่นกันแทนกันเลยนะ ไม่พี่ดิบเล่นอ่ะจะทำธุระแป๊บนึงมาพี่ดิบกดลงดิ ดิฟกดลงไปเป็นคนเล่นดิกดออกไปก่อนก็ได้ อ่ะไป เดี๋ยวเจ๊มาไปข้างนอกเหรอ เป็นไม่ว่าง เข้ามา เก่งจะเอาอะไร เอาของไว้ก่อน เปล่าเจมอยู่นี่แหละ แต่ว่าเจมยังไม่อยากเล่นอ่ะเจมธุระอยู่แป๊บนึง แล้วพี่เอาของเดี๋ยวบอกมา อ๋อของเอาได้ตลอดพี่ โอเค เจมยังไม่นอนเหมือนเดิมเวเลตแจ็คว่ะ ไมโฟเล่นแจ๊บอ่ะ เวเลตแจ็คเล่นอยู่ แล้ว All pick. แล้วเล่นตัวอะไรอะ หมาแพนดี้หมีแพนด้า คืออะไร หมีแพนด้าพี่คืออะไรแพนด้ามันพี่ 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. เฮ้ยนี่อะไรดีวะขอยิงเล่น ข้างนู้นฮีโร่แม่งโหดสุด User joined your channel. This one's on me. Prepare for battle.
นา นะผม นา ร้าน บ เร็ว อร์ด ขนาด เกม แล้ว คืออะไรอ่ะ ฮะ บอร์ดเกมคืออะไร บอร์ดเกมก็เกมเล่นทอยเต๋าโดนนี่จิ๊กจักจิ๊กจัก ทอยเต่าเหรอ บอร์ดเกมเนี่ยทำไม Seconds to battle. คืออะไรอ่ะ ก็เกมเศรษฐีแบบเนี้ยแบบทั่วไปอ่ะบอร์ดเกม วานในนกหนึ่งอัน เกมงูเกมเศรษฐีอย่างเงี้ยทำไมอะถามเขาอะไร อ๋อ เปล่าเพื่อน User เพื่อนบอกว่าจะ disconnected เปิด from ร้าน the บอร์ดเกม โอ้เดี๋ยวนี้เขาฮิตร้านบอร์ดเกมอ่ะไม่ได้ฮิตหรอกมันเป็นกระแสนะเหมือนร้านกาแฟแหละแต่แบบ ซื้อบอร์ดเกมต่างประเทศมาเล่น มันมีบอร์ดเกมเยอะไง อืม เมื่อก่อนเพื่อนพี่อะชอบชวนไปนั่งไว้ร้านบอร์ดเกมสมัยก่อนมีไม่กี่ร้านหรอก แบบนั่งชิวๆกินกาแฟ ไปเช่าบอร์ดเกมมาบอร์ดเกมนอกมันสวยๆดีๆนั่นเลย I'm a beat แล้ in วก็ my กดโยนเต๋า นั่งคุยกันเพลินๆนั่งเล่นเกมเล่นอะไรไม่เป็นก็โมโนโปลีเศรษฐีไปเกมฝรั่งบางทีมันมีแปลกๆเยอะ พี่แซมระวัง ไปเอา โอ้โหไอ้ เปิดที่ไหนอะเล่นเกมเพลินๆ มัน นะ ทำไอ้นี่ ยังไม่ได้หาโลเคชั่นเลย แต่มันก็เป็นส่วนเรียกกลุ่มน้อยอะคนกลุ่มน้อยเมื่อก่อนอะพี่อะชอบเล่นเกมแบบพวกยูกิอะไรเงี้ยไปเล่นการ์ดไงก็หาร้านเงียบๆไปนั่งเล่นบอร์ดเกมกันเราก็ไปเล่นการ์ดของเราเอง First one down. มันก็ถือว่าเล่นได้ไงเสียงดังได้พอสมควร For doing ไอ้บอร์ดเกมพวกนั้นบางทีมันก็สนุกเลยแต่เราขี้เกียจทำความเข้าใจ เราก็เล่นการ์ดของเราสมัยเรียนมหาลัยใหม่ๆปีหนึ่งอย่างเงี้ย up running over. การยูกิ อะไรของมัน การ์ดซัมมอนเนอร์เว้ยเป็นการ์ดไม่ใช่ยูกิเว้ยมีซัมมอนเนอร์เว้ย บีดเด็กบีด ดิกโบดิกบีเนี่ยนะซัมมอนเนอร์มาสเตอร์เนี่ยสมัยก่อนนี้โอ้อีทานี่มีครบทุกตัววันนี้แม่งหาไม่เจอเลยอยู่ไหนไม่เสียดายราคาเนี่ยเดี๋ยวนี้สวยอ่ะ มีฟิตขอบทอง พวกของโปรโมเนี่ยพี่ก็เก็บไว้เมื่อก่อน โอ้ยไม่เคยเล่นเลยการ์ดพวกเนี้ยมันเป็นผู้ชายอ่ะ มันเป็นการ์ดผู้ชายแบบ อันนี้คือสมัย เล่นไม่ กู ได้ ปีหนึ่งนะแบบ คนหาย ไม่เล่นกูก็เล่นบ้าง ไม่ ไป เคย แข่ง เล่น ตาม เลย ร้านด้วย ผู้ชาย เดินไปแข่งตามร้านด้วย เลโก้กับเยี่ยม วิ มา ดอก แล้ว แต่กลางโดนเนี่ยโหดเลยดู มาไม่ กิจ สอง กรรมแบบตามร้านแล้วจะได้การดพิเศษของอีเวนต์ แม่งแกงทีสามเนี่ย ไฮไลท์จะเจอแพนด้าจากเชียงใหม่ Middle tower is under attack. สีฟ้าไอ้สีมาแล้ว ไปอมเอานี่มาปลาฉมกเสนี่หน่อยอม โอเคฟ้าถอยนะอย่าเข้ามาพี่ เดี๋ยวมันเด้งกัน2 คนตัวเลยพี่ ปลาฉมกทำไมมันวิ่งเร็ววะ เริ่มเหมือนใส่แล้ว ได้รองเท้าแล้วพี่ใช่แล้วผมไม่มีมานาน ต่อ เนโค Step aside. Up. Onward. เนโคหาย เดโคอยู่ตรงนี้ I'm a beat in my อุ้ย โอ้ยน้องดิฟเอาสู้เลยงั้นสู้ดิ แค่เล่นมันจะเล่นแผนปลาสตันแล้วให้คาราด้ามันมาสตันลงไป สู้ดิดิฟ straight line. คาราได้ ดิฟไม่เข้าว่ะแม่ง จะหมวกไหม ดิฟมึงไม่เข้าวะ
กูมีมะม่วงกูกดมะม่วงแล้วกูจะฆ่าต่อ เอาดี โอเคแม่งกลับเลย Absolutely. วิดด็อกหายวิดด็อกเตอร์ อ หา ยู่ ย นี่มันจะมาตุ๋ยมันทำไม่สำเร็จมันวาดไปแล้ว ให้มันหายไปบ่อย นายโยไม่หมวกให้หน่อยวะตอนมันอยู่คนเดียวอ่ะ Yes. ๆดีพี่ มา Your ข้าวอันนี้เป็นข้าวไหนวะ repeated. อืม ถอยดิฟต่อไปก่อน กลางหาย ไอ้ที่นี่มันตีนนะกูเอาจริงละใครเล่นกาดโดนด่านะมึงตานี้ เหี้ยสวยแล้วมึง กลางหายนะครับแพนด้า ผมก็โมโหแล้วเนี่ยมันหมิ่นชันด้าผมดิฟไปไหนเนี่ยดิฟ อ่ะซับ มันวิ่งสไลด์ไปสไลด์มาเลยนะไอ้เหี้ยเนี่ยย้ายฐานนี้ วิดด็อกเตอร์มันอัพเยอะ What did you เดี๋ยวดิฟมาอยู่กับโอมข้างบนพี่ไปข้างล่างกันนะ ดิฟไม่เดือดเลยอะ มันไม่เดือดต้องอยู่กับพี่นี่ไม่เดือดมาอยู่กับโอมนี่ ชิวๆข้างบนกันก่อน สายยืนเก็บเวลอ่ะอยู่ข้างบน อยู่บนดินไม่ได้เหรอ อยู่บนดินไม่ได้ ไม่น่าจะมันลำบากมา มานาไม่ แม่ ดี นี่ ครับมา แป๊ นา บ for Yoi and Oyo? วิดด็อก เอา ขาด13ครับมันนะ ผมมันโอ้โห Out my way! ขาด5 6 ได้ปะ 7 8 9 แม่งไกลว่ะ Straight ไกลว่ะโอ้มันไม่เนี่ย มันอัพเลือดพี่มันบอก มันได้ ตัวลาก่อนพี่กลับเลยพี่กลับเลยพี่กลับเลย นี่ ใครทำไม่ทัน เราจะตายเว้ยไปตายเว้ยเก่งแล้วจะเก่งช่วยไม่ได้อะไรเนี่ยนะ เรายังดีรีบหนีมาแล้วมาช่วยแล้วนะ Tower is under attack. สลาด้าเอาตัวหลังถอยไปไหนไอ้สัตว์ไปไหน อีกทีอย่าให้กดบอลถอยเลย ถอยก่อน ตัด ถอ ดิ ยเลย โอ้โหตะเวน ถอยเลยพี่ถอยเลย ชิ่งดีจังวะ just a bit. เดือดไปหน่อยพี่ I trundle off. โหเพียบรายการ Over there. Yes. Yes. เหมือนจะสโมกเลย Most assuredly. เก็บเพจขึ้นข้างบนแล้ว อยู่ป้อมไว้ก่อนนะบวกกับมันตอนนี้เสียเปรียบ มันขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้ว เก็บเรื่องก่อน Your top tower is เริ่ม under ก่อน attack. เริ่มก่อนมันเดินออก มาเก็บเรื่องทางนี้ด้วยพี่ไปลงล่างอ่ะ Your top tower is under เก็บ attack. ดีอยู่แล้วเว้ย User left your channel. Your top บน tower สาม is under ดัน attack. ปล่อยไหมผมเพิ่งมากับพี่เต้ ไปไปเก็บเวล Your top tower is under attack. Your top tower is Yoi and อันป้อมแตกไปแล้ว มันหายไปแล้วนะครับ3เหลือ2เหลือ2 เอาวาร์ปนัดวาร์ปบนไหม ไม่ทันยังไม่มีกูดาวับ29 วิ อยู่3อยู่ จะวิ่งไป ครับ good as another.
เวล6ก่อนเนี่ย อยากหกก่อน A เอ็มเบอร์วาร์ป thunder นะเอ็มเบอร์วาร์ปไม่รู้ไปไหน กลางเยอะกลางเยอะถอยด้วย กลางเยอะ แล้วเบิร์ onward. นทำหน้าที่ฟาร์มอย่างนั้น จะออกมาแล้วล่ะ ไม่ต้องสนใจอย่างอื่นนี่มันมีตัวอะไรวะอวาดมันมาวาดถอยยิงคู่ Over there. มันมาวาดว่ะ Just a bit. Hutch. What's this? ให้กูหกน้ำมึง For Yoi and Oyo. I suppose. พี่ยังไม่หกอ่ะพี่ยังไม่กล้าเข้า ถ้าหกแล้วพี่จะโดดไปใส่เปิดให้อีก I'm a bit in my cup. ผมมีคนอ้อม A parallel blast. Attack. มาได้ ไม่ ทั ต้ น อง ป่ะ ไม่ต้องเข้าไม่เอา Parallel. ถือว่ารู้ทันกันไม่เป็นไรครับขอรู้ Yes. รูนมันหายตลอดเลยว่ะกลาง In a straight line. ได้ตัว นั่นแหละเอาให้ได้ ได้เลยพี่ผมได้คะแนนแล้ว ไอ้สัตว์เลื้อยไปไหน Right. มานานลองสเวนตันกลุ่ม หายหมดหมู่ กดบอร์ได้ไหมครับ ทำคนบอลเดิมมะ นี่มันมานา ดันบวกไม่มีประสิทธิภาพเลย ผมอยากหกใช่ไหม Absolutely. ไปล่อมันกลางล่อมาอย่าเผยตัวไปล่อมันมา3 ถ้ามี 2 บิ๊ก 1 เย็น ซ้อน ๆ หน่ นะ อยเร็ว บิ๊กน่ะเนี่ย ซ้อนออกมาซ้อนไหนซ้อนประเด็นเขาว่าซ้อนไม่ใช่เย็นปุยดิบ มีบิ๊ก ไอ้เหี้ย ละ กลางซ้อนนี่รู้เรื่องวะเนี่ย เปิดเก่งพี่ ไม่ซ้อนกลัวไม่ซ้อนไปนี่ไม่เข้า อุ้ยโดน มันเปิดเก่งเงี้ย เสียจังหวะที่หายเลย ถ้าเข้ามางัดมันให้กูกลางกันตีเนี่ยแม่งก็ได้แดกมาแล้ว โอ้อะไรงัดได้ Your bottom tower is under ไม่พร้อมไม่อะไรบอกเลยเงียบไม่รู้หรอบ่ะ Yoi and Oyo. วันนี้โหมดเดือดด้วย ไม่ช็อตเมื่อกี้พี่ใจเย็นตัวละ ก็พี่เข้าไปแล้วมันต้องมากันแล้ว น้ำตันอะไรเหี้ยน้ำแข็งอะไรมันเข้ามาดิ ไม่พี่สตันไอตัวมันเข้าเก่งไง ผมวิ่งเข้าเก่งอยู่ช่วยเก่งนั่นแหละ I suppose. พี่ได้การตีมันคุ้มกว่า รู้แต่เมื่อกี้พลาดามโดดเข้าเก่งไง ผมก็เลยวิ่งเข้าช่วยเก่งนั่นแหละ ไม่ก็ปล่อยพี่ไว้ในกลางวงพี่สตันได้3 ตัวข้างหลังอ่ะ พลาด้ากับแอมเบอร์เข้าเก่งเสร็จก็เลยตาย ไฟดิฟก็อยู่ดิฟก็แช่เย็นไปดิ ดิฟให้เย็นเก่งอย่างนั้นน่ะ ไม่โด ถ้าน ดิฟ แช่ ให้เย็นเก่งอ่ะได้อยู่รอด เออ ไม่เป็นไร In a Perfect. straight line. มึงก็ช่วยทนายถูกแล้ว นัดอะต้องมาข้างหน้าแล้ว อะไรจะหลายตัวเกิน อุ้ยมันวาดโอ้โหอ๋อมันเอมเบอร์มันมีวอล์กตามอยู่ มีวอลแล้วเหรอ ไม่เก็บดู ของหมด What was that? มีบีอย่างไวเลยที่เราได้ Onward. ยอมรับว่าช็อกเหมือนกันมีบิงเดียวถึง10 เร็วนะ Good as a น่าจะมีแต่มี มึงไม่ต้องถามอะไรมากสกิลออกไปเลยดิฟไม่ต้องกลัวมันจะหมดกดก็วิ่งหนีเอา โอ้ยช็อตนี้ กลาง ยอด เล่นตายโดน ไม่ไปกลาง ยังไง ไปลง เอาดีไหมโอ้ยตายหมดกัน double kill. มีกันเวท
ส่าห์ยกเนโคสตันไฟโหท ทำไมตายหมดวะไม่กลับอ่ะถ้ากลับเมื่อกี้ค่า2ค่า3ยิงกันมาก็ได้แดกแล้ว The battle is meat and drink. ค่าได้นิดน้อยต้องกลับก่อนให้จันเก่งมันเกิดก่อน User left your ไม่ฝ่า channel. วะ ำมันเล่นเก่งอยู่แล้วแหละมันทิ้งตัวไฟตรงเนี้ย Over there. Just a bit. User joined your channel. เต้ยทำอะไรเก็บไว้หรอ Yes. เขาวาดอย่างเยอะเลยนะ มีคนวาดไหมเนี่ยของเราเนี่ย Oh, you found me. ฝ่ามาละ นี่พยายามวาดเอาใกล้ๆไม่ต้องไปวาดไกลอ่ะ I'm a bit in my cup. เอาล่าง Top me off. เอาล่างก่อนก็ได้มา Of my กับอันติดหรอ20 วิครับ รอ yes. เอาล่างมันเอาผมก่อนแน่นอนอะ แล้วด้านมันเปิดถูกไหมเป็นตัวเปิดอะพี่แซม มีอันอยู่หลัง ไม่อยากให้พี่แซมกระโดดเข้าไปใส่มันแบบเพราะว่าสลาด้ามันจะเข้ามา สลาด้าอยู่ ก่อน วิสวิง เอางี้ไอ้ดิฟมึงรอดูช้อนเก่งอย่างเดียวพอ พี่แซมเล่นแนวหลังมันจบ พี่แซมกับผมอยู่หลังมัน ไป เอาได้เอาได้ ทางวงนะซ้อนทางวงปึ๊บนั่นแหละมันจะยากตรงไหนเนี่ยฮะ Double kill. แชมเบอร์มาแค่ยิงไว้นั่นแหละแชมเบอร์อีกทีเดียวตัวเองก็ได้เอาแค่นี้นี่มา ลองสลาด้านะ มีพี่นัทที่ไหน เฮ้ยต่อหน้ามาเว้ยถอยก่อนก็ได้ อะไรเจ๊วะเนี่ย มีพี่ยังเร็ว As good as another. วิสลาดาตาม เอาละ ได้อยู่นี่ กดบอร์ดได้ไหมกดบอร์ดได้ไหมมาด่วน บอกแล้วไปบวกเลย มาแล้ว เดี๋ยวบวกกัน เตรียมซ้อนผมนะ เขาเต็มร้อนกันเก่ง มันเก่งอยู่ไม่ต้องกลัว กดบอร์ดมากดบอร์ดใครกดมั้ง มาสองแล้วมาสองแล้ว Just a bit. เดี๋ยวกดตัวพร้อมนะเดี๋ยวเอาตัวพร้อมมาแล้ว ต้องออกไปมาก โอ้โหดีบาดเลย มีวาดเนี่ยพี่โดดเข้าวิด็อกเตอร์กับไอ้เนี่ยผม ผม ได้ ก็ได้ เลย ผมก็เข้าไปพี่แซมไม่ต้องกลัวแนวหลังไอ้ดิฟอยู่แนวหลังคนเดียวเนี่ย มาเอาเร็วเลยเนี่ยซาด้าเนี่ยเอาดิมานี่วิด็อกเตอร์เอาป้อมกูเหรอน้ำแข็งมาดิฟน้ำแข็งนะ เข้าแนวหลังแล้วดิฟได้เปิดได้หมดเลยหมดไอ้เหี้ยดิฟแช่แล้วกูว่าแล้วเชียวเหี้ยดิฟแช่คลิป กดใส่ตัวดิบอกน้ำแข็งมา กดใส่พี่นัทแล้วพี่นัทตายแล้วก็ใส่ผีแบบ โอเค แล้วตายไวแบบผิดอ่ะเนี่ย โอเคผิดโอเคโทษทีพี่ดีแล้วน้องดิฟไม่เป็นไร สเวนมีบิงระวังด้วย มีบิงทุกคนแล้วมันเล่นสายบิงมันเล่นสายวาย Your middle tower is เป็น under นั่นแหละเล่นเป็นเลยแหละ อัพลงละ ไปถอยดีกว่าวะดูเลือดแต่ละคนดิ แซมระวังนะ กลับเลยก็ได้มันอ้อมมาละ วาดอยู่ไหนวะ เนี่ย3 ตัวละ Yes. มึงกลัวมึงเข้ามาอยู่หลังป้อมดิ Your top tower ตอนกูการันตีอ่ะมึงเย็นกูมาเลยก็ได้เฮียกูรู้แล้วกูอาจจะไม่รอง่ายๆอ่ะแต่ก็ให้กูสั่งก่อนนะ ให้ดูเลือดไม่ใช่กูตีอยู่มาเย็นกูนะ ไอ้ดิฟต้องคอยปกป้อง I'm a ไอ้ bit สไนเปอร์แหละกับพี่ ดูสไนเปอร์แต่เมื่อกี้มันเย็นพี่ก็รอดไงพี่อยู่ในไฟมันลวกอยู่อ่ะ มาแล้ว มันเห็น put up a fight. เฮ้ยหนีเข้ามาเดี๋ยวเว้ย ไม่ได้ไปนะกูไม่ได้ไปนะ สวย Raise up. มาแล้ว เริ่มไม่สวยแล้วมาเยอะเกิน มาอยู่ไหนมา รีบเอามัน ช่วยเฮียดิเย็นพี่เย็นเล่นไหมน่ะ2 คนพี่น้อง มาเย็นไว้เย็นพี่
ตาย Double kill. ที่การซ้ายติดต่อ Your bottom เมื่อกี้ไม่ออกไม่พร้อมกันเลยวะ For joy. หึ จริงเราได้ตัวนะวาดเต็มเลย ที่ผมไม่อยู่ผมไม่เอา your bottom tower สลาด้าตัวเดียวให้มันตันกูได้ตอนกูจะกลางกันตีอ่ะแค่นั้นแหละเรื่องมันมี Good as ได้แรงใจเลย a barrel ไม่ alone. มีพี่ เล่นดีหน่อยเฮ้ย My cup runneth over. ซ้อนคือซ้อนไม่ซ้อนบอกมาเลย For my tap. นะตัวแท้งนะต้องเข้าไปล่อสตันมาให้ได้มันสตัน2 อันนะ ก็ถ้าผมเมื่อกี้ผมคือวาร์ปขึ้นมาไงไม่ได้มาบอกว่าไม่อยู่อ่ะไม่รู้ทำไงอ่ะผมเป็นตัวแท้งแหละผมยอมรับว่าผมเป็นตัวแท้งในเกมเนี้ยผมมีบิงค์แล้วด้วยไม่ใช่อะไรหรอกมีบิงค์นานแล้วด้วย ยังไงจะเปิดให้ My way. จะตามแผนที่คุยกันไว้อ่ะ นี่ ลาด้ามันเข้าเก่งแน่ มันขึ้นมาตรงนี้ละ Yes. ๆแต่ว่าไอ้ดิฟอ่ะมึงไม่ต้องอะไรเลยมึงรอแข็งเก่งแค่นั้นแหละ Just a bit. คอมโบที่ควรกระทำก็คือแข็งเก่งช่วยเก่งผักอะไรก็ได้หาผักหาอะไรไว้ทำมันเห็นมันมีหวานก็ไม่รู้แหละเยอะได้นี่ก็ของเยอะแล้วเนี่ยเป็นการแล้วเนี่ย For joy. เพิ่งอย่าเพิ่ง For you. เราได้นะเอาเลยนัดนั่นแหละรอมาสตาร์ทอ่ะแค่นั้นแหละตะเวนมานั่นแหละมา ไม่เป็นไร ต่อ ผมไม่ตาย แค่นะ เฮ้ย เฮ้ยมา ไม่ตาย อยู่ไหนอะ ตันโดน กลางวันดิฟดูโอมด้วย โอ้ยเยี่ยม วะไอ้นี่โคเร็ว เฮ้ย ไม่มาสิ กรรม ทาวเวอร์ต่อเลย ป้อมไม่ได้เยี่ยไฟมันต้องมีใบวะ ไปกดบอร์ด Bottom of the ไอ้วับได้วับไปก่อนผมเอาป้อ เอา ม บอกให้ได้เอาบอกให้ได้ ระวังยิง Your middle tower is under attack. The enemy's bottom tower has fallen. รอด้วยนะมาโอปอ รอ Tower is เร็ under วป้อม attack. จะโดนหมดแล้วแล้ว 3 2 1เร็วสาระมานั่นแหละเล่นแม่งเลยดิไม่เย็นไหมชอบมาเหรอตรงเนี้ยชอบเหรอไอ้สัตว์ชอบเหรอ มาอีนี่ ขอยิบหาย Your top นั่นแหละ under attack. I'm a bit in my โอ้โหแล้วกูโดนอะไรเนี่ย ถอยเลยครับถอยเลย ตีไปทิปได้หนียัดหนีทิปหนีเลย เฮียเลยเสียจังหวะมากดิฟ เฮ้ยถ้าไอ้ดิฟมันแช่เย็นนัดนี่นัดวาร์ปกลับบ้านเลยได้เปล่าวะ ไม่ได้เลย วาร์ปหนีแม่งเลย ต้องเบรดเมล ต้องเบสเมลต้องคนวงในอ่ะผมเตรียมทำ เมื่อกี้เอาสลาด้าไม่ได้อ่ะงงว่ะมันบิงได้ไงวะ ไม่มีดาเมจเลย ไอ้ที่มันโดนเรา3 คนลุมไม่ตายนี่หายนะเนี่ย มันสปรินต์ไง
Let's take it. พี่อุตส่าห์ยืนไกลๆมันแล้วพี่รู้แล้วมันต้องสตาร์ทแหละ เฮ้ยมาสมอง ถอยเลยพี่สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ยังไงก็สู้ไม่ได้ อันไหน ก็ฆ่ามันดีที่เหลือ เหลือยังไงอะพี่โดนคิวโอ้ยฆ่าได้ยังไง นั่นแหละ ลอง นัดโดดเข้าไปเลย เอาไอ้เหี้ยเอมเบอร์ก่อนมันหมดฤทธิ์แล้วน้ำแข็งไหมทิพย์ไอ้นัดออกไหม ปิงเยอะจัง ยั วะ งไม่ทันยังไม่ทัน บิงไปละ เฮ้ยมีตัว เฮ้ย มีตัวซ้อนมีตัวซ้อนกลับ อ่ะ กลับกลับ มึงมันหมอกไงพอมันหมอกเนี่ยมึงจะเดินขึ้นหมอกกับมันไป ถอยนะ ถอยนะมันกดบอก เฮียใจรักขาย การนี้มันเล่นเข้าไว ปาหมดเลยเว้ย เป็นเรื่องของเรื่องพี่แซมอย่าไปสู้ดิเดี๋ยวอย่างนี้พี่สู้แอมเบอร์ไม่ได้มันกันเวทกันทุกอย่าง เห็นเพื่อนอยู่ใกล้ๆอ่ะ ไม่ใช่อ่ะพี่ตายก่อนแล้วให้คนอื่นจะเข้ามันไม่ใช่เอาอีกทีนึงเซฟหน่อย สีชมพูระวังนะสีม่วงขึ้นไปอะระวัง นี่เด็กๆเห็นอยู่ในสตรีมวะเนี่ยเขาก็เห็นกันอยู่ ปากหวานให้มันเห็นหน่อยดิป่าเนี่ย ยิบเก็บปักไม่เป็นเอาหวานมา Not in fighting trim. สโมกไปฆ่าแม่งเลยไหมยืนอย่างงี้แม่งเดี๋ยวแม่งกระโดดมันตันกูอีกอ่ะ Over there. ไปเก็บตัวบางมันเถอะว่ะ What's this? I rattle off. นู่นน่ะ โอ้อยู่ป่าคนมาเลยอย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งบวกใครเจอแล้วอย่าเพิ่งบวกไหนมั้ย 15 วิ เอาเด็ดดีกว่า หวานหรือเปล่าวะไม่เป็นไร เดี๋ยว มันโดดเข้ามาน่ะอย่ายืนใกล้กันแล้วนะอย่ายืนใกล้กันแล้วนะ แต่ยังไม่ใใช่ตอนนี้ For Yoi and Oi. เมียนใหญ่นะ ตอนนี้จะโดนเนี่ย รอมันเข้า Your top tower is under attack. มันมาแล้วมันเห็น ปอ เรา ดตีนมันมาสักคนหนึงดีเนี่ย โดนแล้วโดนเดียว เร็วช่วยพี่หน่อยช่วยพี่คำว่าช่วยพี่อยู่ในหัวเก่งยิงฟรีไปเอาตัวให้ตายเก่งซอยอะไรมันเนี่ยบินวอกหนีไป ไม่มีล็อก โอ้ ผมซอยแถวหลังไม่ต้อง ไหนดิ เอา โดนรัดว่ะเฮีย คือพวกเนี้ชอบให้ตลาด้าโดดเขาตันได้อะนี่เมื่อกี้อุตส่าห์ขัดวินด็อกเตอร์ให้น่ะเห็นปะโดดลงไปขัดวินด็อกเตอร์ให้เลยเมื่อกี้ Your top tower is under attack. Your top tower is under attack. ไปวะ He's happy. สเต็กนี้จังวะ เมื่อกี้ที่จังหวะตรงเนี้ย Tower is under มันหวานไม่ attack. ได้เว้ยคือมันมาเดินมาเห็นต้องถอยที่บิงถอยไปแล้วเขารู้มันเดินเห็นมันเห็นที่จังหวะก็วิ่งต่อได้อะ Over. As good as another. มาหวานเนอะตีดิฟข้างบน Just a bit. The spirits move.
ออกกลาง เข้ามิดสู้มิดไหมไม่มีคนเลย Most assured. เฮ้ยจับเว้ยเว้ย เฮ้ยพี่แซมถอย กลั ก่อบ น กลับกลับ Absolutely. ทำไมพี่ตีมาแล้วพี่ติดใหญ่เลยไม่รู้วะ ห้ามมัน ส ไม่ กิล ดี ตายเลยเนี่ยนี่ก็จบแล้วล่ะ นี่ก็วิ่งถอยนะเนี่ยวิ่งถอยก็มาเฉยเนี่ยที่เดินออกนอกเลน มันลำบากยังไง มีตัวบิง มันไม่เห็นไงมันมืดหมดเลยเนี่ย ตัวเองมียัง ระวังบิง ปินบล็อกมียังพี่แซม Bottom tower is คุยโด under นโดน attack. กำลังขึ้นอยู่เนี่ย อุปกรณ์ช่วยเหลือตัวเองมี รอในบ้านอย่างเดียว Bottom tower is under attack. Bottom tower has fallen. ตัวสตันให้เยอะ น่าจะเอาป้องกัน ใช่วางนะออกนะตรงกลาง I'm อ่ะ repeating my cups at the moment. บอกว่าล่ะ Your middle tower is ทิป under ตอนที่มันโดดเข้าเก่งทิปแช่เย็นอะไรไม่ทันเลยเหรอ Randall. นี่เว้ยแอมเบอร์3 2 1นี่เดียวน่าไม่เห็นกันหรือไงวะ กำลังโดนเข้าพี่ ฮะปิ้งมันตันมันทีเดียวนี่เป็นอะไรไปเนี่ย กำลังโดนเข้า ก็ยืนอุตส่าห์ยืนให้เห็นแล้วอ่ะกินฟรีอ่ะ พี่รู้สกิลแอมเบอร์ป่ะน่ะพี่เข้าไปน่ะ ก็กูตันยาวให้เก่งยิงฟรีมันก็ได้สาวแล้ว ไม่ต้อง เอามาลุมพี่กันไม่ให้อยู่ลุมสเวนมันไม่กล้าเข้าแล้ว ยกนานมันบิงได้พี่ เออ สอรี่ งานไป เฮ้ยมาแอมเบอร์กลาง มึงจะตายอยู่แล้วเนี่ย เที่ยเซนไม่น่าเลย ตายพารัวแทนที่ให้ลุมไม่ใช่กูเปิดอันตีฟรีเลย เมมเบอร์เล่นดี จบ แม่งเล่นเป็น เสียจังหวะมาก เมื่อกี้ไม่ได้ตีเลือดไม่ขึ้นไง your middle รัดก้าวขึ้นหัวแล้วอ่ะเมื่อกี้มันหนีออกนอกวงไปหมดเลย ใช่คือเรามาพอยอยู่รอโซเวนอ่ะจนมันมีสกิลได้ทุกอย่างแล้วเข้ามาใหม่ tower is under attack. แต่ที่จริงถ้าให้มันโดนมันเข้ามาตีเราเมื่อกี้เราได้ฆ่าได้3-4 ตัวน่ะเพราะวิด็อกเตอร์มันไม่มีเลือดแล้วอะเดี๋ยวจังหวะไปรอมาดิ Your middle barracks are under attack. เนี่ยแค่เย็นมาเลยอันตีเลยอย่ายืนบินมายืนดูมันทำไมได้ออกหน้าไหมแกนี่รีบออกหน้ามามึงไม่วางอันตีไปเลยน่ะไอ้ห่าเจ๊เซ็งหาย ถอย โอ้ยเอ้ยเบอร์ไม่น่าจะชิงในไกลขนาดนี้นะมัน Let death become peace. เล่นซับอย่างเงี้ยมันเลยแพ้เนี่ยอะไรนั่นก็ไม่ใส่น้ำแข็งก็ไม่มาต่อคือมึงรู้อยู่แล้วทันมันเยอะบิงมันมีอ่ะมึงอย่าไปใจเย็นมาออกท่าอะไรช้าดิปล่อยท่าแล้วก็เหลือไหลหนีไปเลยไม่ก็มึงบินมาตรงเนี้ยกูก็ยืนอยู่หน้ามึงตรงเนี้ย For joy ก็มึงรู้อยู่แล้วมึงเข้าใกล้กูปุ๊บตะเวนก็มีซาดาก็มีมึงก็อันติทิ้งมาเลย onward. Go. คือมึงต้องคิดไว้ก่อนเลยว่ามึงเป็นทาร์เกตอ่ะอย่างน้อยมึงโดนสตันมึงแช่เย็นตัวเองไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมึงก็ผลักตัวเองหนีออกไปในกรณีที่สตันได้ไง
ถ้าสตันไม่ได้ก็ดีนะให้มันออกสตัน2 ท่าที่มึงแหละคนอื่นก็จะได้ไม่ปลอดภัยไง Pepper sight. หลังเข้าหลังเข้า รอมานัดรอมาดิ I'm beating. เนี่ยกูรอดนะเนี่ยรอ แล้วถ้ามันตีพี่แต่งแล้วอะ เนี่ยขวาเนี่ยมันตีให้มันแกะกันเลยดิฟอย่าช้าเนี่ยมึงก็จะโดนแอมเบอร์มันฟันไง ไม่ได้ดิบเบิลดาเมจนะ มันฟันแล้วมึงจะติดแบบชะงักอ่ะเนี่ยมึงก็ผลักตัวเองเข้าไปเลยถ้าสมมติระยะมึงไม่ได้ไหมมึงคาถาผลักตัวเองไหลเข้าไปอ่ะ ได้ดับเบิลดาเมจไปด้วยแหละเต็มที่เลยรอบ โอ้สกิลเดียวแม่งทำดาเมจแบบ1,700 โดนไป1,500เหมือนกัน คือแค่มันพุ่งมากับเรเดียนอ่ะ1,500เลย ถ้าเราออกคาถาเขียวเนี่ยมันฟันเราโดนบอกว่าวะแอม โดนพี่มันเป็นเวท คือธรรมดาไม่โดนแต่มันเวทโดนหนักเลย สกิล นี่ต้องออกไฟนี่จะลดดาเมจได้ไหม แต่ค่ามันไม่ได้เอมเบอร์มันต้องออกใบค่า Straight line. ที่โมโหซื้อเกิดมาหมดละพันกว่า อย่าดูมัน Your bottom tower is under attack. กระโดดขึ้นมาเว้ยตาด้ามันโดดขึ้นมา Your bottom tower is under attack. Reach here. A parallel. ที่จริงมือมันก็ไม่ได้ไวกว่าเรานะพอบินเนี่ยมันก็ไม่ได้ไวอะไรมาก เราไม่ได้เข้ากันนั่นเอง Punch drunk. เจอแซมยิงนิ่งๆไว้เห็นแล้ว โอ้มัน2 หน้าเลยพี่นี่นะเอาดิแต่ สวย ตีไม่เข้าว่ะ Your bottom tower is fallen. Your bottom barracks are under attack. เข้าอ่ะเซ Your bottom barracks have fallen. บินอย่างเดียวแต่นั่นแหละยิงไหมกันเก่งสาวไหมนั่นแหละสาด้าอุ้ย มีจิตเหรอ ตัวกัน วิ่ เว ง ท หนี Tower is under attack. มันบิง เหี้ยมา คนเร็วเลย ให้มันหายตัวกันเวทตะเกีย Your bottom barracks ทำอะไรไม่รู้อ่ะ have fallen. อะไรวะ ใส่ผ้าคลุมกันเวท โอ้โหเจอระดับเซียนดูก่อนถอนมาต้องมีเข้าพี่แน่นอนอะ 2 วิทีมแมนโค มันก็คำนวณไว้นะว่าเราจะวิ่งไปไหนอ่ะที่จริงเราวิ่งเลี้ยวหน่อยเดียวมันก็ไม่ได้อยู่ในลายมันแล้วนะ มันวงกลมใหญ่เองเอมเบอร์สกิลแม่งกว้างด้วยไอ้ที่มันรัดที่นะ